ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านโอ้ทำไมแป๊ดแรงแท้คันนี้นี่แน่กระเตเรียบกระเตเรียบปะเดินลงไปข้างล่างดินน่วมนะนี่บรรยากาศนะครับวันนี้ก็พาตัวป่วนนะครับนี่ดูผ้าขม้าเขาอู้ดินยุบไหมนี่อ้วนหินยังเดินยุบเลยนะหิงไปขับไมโครไหมดินหนืดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่มีแต่ดินหนืดๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยทีมงานไมโครนี้มีแต่คันลั่นๆนะมีแต่ดินหนืดๆเลยตอนนี้อาจารย์หิงพาไปทางไหนไม่รู้ต้องเดินตามเขาไปครับทางนี้มีรถไถทำทางตลอดเลยดีนะผมว่าดีเนี่ยไมโครนี่ทำอะไรเนี่ยนี่แคท312ดีตัวเล็กนี่ได้แค่นี้ก็พอแล้วเละตุ้มเป๊ะแท้ทีมงานนี้มีแต่นู่ร่องออกจากตัวต้องมีล้อฟรีอ่ะโอ้ทำไมเละแท้ล่ะทำไมเละแท้ดูอ่ะถอยเสียมีแต่ขี้ตมเลยทีมงานนี้ไหนอะไรนะลงมาวะเกียบโอ้ลั่นไหนนี่เละตุ๊บเป๊ะเลยสายยางเรเดียนอีกเตรมีข้างบนหัวแล้วก็ข้างล่างดินเละตุ้มเป๊ะเลยอะตรงเนี้ยร็อกกี้ใช่เหรอทายวะ
สวยอะร็อกกี้อะแต่งแค่นี้ก็พอแล้วแค่กระจก มีกระจก เอาสติกเกอร์มาให้เขาว่าด้วยไหมวะลืม รถไถบางสนุกอีกเลยนี่ รถไถบางสนุกเลยนี่ ถ้าวิ่งตามเรางี้มันจะดีกว่าไหมอันนี้ยิงจะเป๊ะแล้วนี่ มันหนืดไง เจ้านันตูดเจ้าอัน เยียบโอ้รถไถนี่ดันอย่างเดียวเลยอ่ะ เสียงโบอย่างหอนขาดเสียงปูเนาะคันนี้ท่อปูไม่ใช่เหรอ ทางมันหนืดเขาดูว่าตอนเย็นน่ะเละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ยเอ้ยแค่กระบะฮะสกุลสอไม่อ่านดูแล้วนั่นสกุลสอทีมงานสกุลสออะไรหรอก NEW เสื้อนัดดินด่วนครับมาดูไข่นะไอ้สติ๊กเกอร์มีเบอร์ด้วยก็นัดไงแจกเบอร์ให้สาวๆว่าคันนี้โบนี่คันนี้น่ะนายักษ์เนี่ยวางเครื่องใหม่หรือว่ายังไงดูไปแล้วน่าจะวางกรอบปูนถ้าวางเครื่องใหม่มันต้องหอนแล้วไม่ทำงานเลยอยู่นิ่งๆเลยดูอะมันตัดหรือเปล่าคันซีนี่เหมือนคันซีเบี้ยวเนี่ยเลยรถคันนี้เห็นไหมข้างนี้มันเชิดขึ้นอะตรงมิชลินอะรถมันเอียงปูแต่ปูน้อยอันนี้ล่ะเดิมครับไม่เดิมแล้ววนไม่วน
รอเขาดูอ่ะนี่น่าจะเป็นคนแก่ขับเนาะ คุณเกที่ไหนทำไมรู้ทำไมเป็นคนเก เนี่ยเปิดประตูดูอ่ะ ไปเปิดเดินไปเดินเปิด ไม่กล้าเปิด เดินไป ไม่เดินว่ามีผู้ชายไหมเนี่ยคันเนี่ยเลยรถเอฟเข้าไปคันนี้ยังโอ้ยแสบโอ้โหเลยแต่ไม่ได้แสบปลายนะเนี่ยนี่มันยอด ฟังเสียงคันนี้ดูว่าจะลั่นไหม โอ้นี่ไงล้อนะนี่ไงชั้นเดียวเพราะว่าให้มีล้อใต้นั้นใช่ไหมนี่ไง รออะไร ล้ออะไรอ่ะมึงมาครับผมว่าคันนี้ไม่ลั่นหรอกคันนี้คนแก่ขับเดิมๆครับ ลั่น เอ๊ะมีเสียงหมอเสียหมอเสียงเอาคนหนาวให้แล้วว้า อะไรนะ หมอเสีย มอเชียร์ล่ะ หมอเสียเขาว่าคันนี้ไม่ได้หรอกคันนี้อับไม่ได้เย้เย้ เป็นไรฮะเป็นไรฮะ มันเป็นอะไร เอ้ย เราสีดาวไม่เคยผิดเลยเราเสียบ้าเนาะเรามาแข่งขันเลยอ่ะเนี่ยดูเนี่ยโอ้โหเองอ่ะ เขาไม่เหยียบโอ้ เนื้อเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ